นี่นายท้ายครับอย่างเท่เลยอะไปอยู่เรือยอชต์มานะโอ้ยน้ำกระจายตูดน้ำกระจายลอยตามเรือเลยอ้าวเครื่องสตาร์ทมาติดเรียบร้อยเรียกเรือประมงมาเลยเอาเรือประมงมาลากเกิดเรื่องแล้วครับเลนชิวโบ๊ทเครื่องสตาร์ทไม่ติดฮะก่อนลงสตาร์ทติดพอลงไปสตาร์ทไม่ติดฮะเป็นกำลังใจให้กำลังพายกันอยู่ไลฟ์สดไลฟ์สดตัวสามโบป่ะเป็นทั้ง3Eทั้ง3O ผมอ่านมานี่ผมมีเดี๋ยวตัวไฟมาหาดิไฟหาถังนี่เนี่ยเดี๋ยวไม่ติดยังไม่ติดซูมดูหน้า3O kéo rồi có bị kéo rồi biết mà hả nó quá khăn cút nắm một ít đây 5 mét chưa to ạ go go
รีวิวกองเชียร์ครับ เรามาดูรีวิวกองเชียร์ดีกว่าดูดูอารมณ์กองเชียร์คนละฟิลกับคนในเรือเลย เฮ้ยพลาดเร่งอย่างเดียวเลยอ่ะ ตัวขับปิด ไม่ต้องมาเบาเบา ระวังพุกโดน อ้าวแข่งกันครับ มีปาดหน้าด้วยอะไรไม่ เป๋ เป๋ไงทิ้งลำน้องเลย ไม่สนใจเลย